ทำไมคนจีนยอมจ่ายเงินเป็นล้านเพื่อเลข8เลข8เป็นความเชื่อร่วมกันในเอเชียหลายประเทศเชื่อว่าเลข8นำพาซึ่งโชคลาภความร่ำรวยความสำเร็จเลข8มีเสียงคล้ายกับคำว่ามั่งคั่งร่ำรวยในภาษาจีนในอดีตนั้นเมื่อชาวจีนพ้นทะเลออกเดินทางไปทั่วโลกทำให้เกิดความนิยมในเลข8เชื่อว่าสามารถดึงดูดในการทำการค้าการทำธุรกิจในพิธีเปิดโอลิมปิกฤดูร้อนในปี 2008 เวลาที่ใช้ในการเปิดคือเวลา 8 นาฬิกา 8 นาที 8 วินาทีในวันที่ 8 เดือน 8 ปี 2008 อสังหาริมทรัพย์ตึกสูงเช่นในปักกิ่งฮ่องกงเซี่ยงไฮ้ชั้นที่ 8 จะเป็นชั้นที่มีราคาแพงกว่าชั้นอื่นร้านค้านิยมใช้เลข8หรือ88มาตั้งเป็นชื่อร้านเพื่อความเป็นสิริมงคลทำให้คนจดจำแบรนด์ได้ง่ายในปรัชญาเต่าโบราณโลกถูกอธิบายผ่าน8ทิศของพลังจักรวาลแสดงความสมดุลของพลังหยินหยางได้แก่ฟ้าดินสายฟ้าลมน้ำไฟภูเขาและทะเลสาบเลขมงคลนี้ยังสัมพันธ์กับฮวงจุ้ยและพลังจักรวาลนำพาโชคลาภมาสู่ผู้ใช้เลข8กับตำนาน8เซียนข้ามทะเลหนึ่งในตำนานเต่าที่โด่งดังที่สุดเล่าถึงเซียนทั้ง8ที่ใช้พลังวิเศษในการข้ามทะเลตามตำนานนั้นผู้วิเศษทั้ง8ที่เรียกว่า8เซียนพวกเขาเคยเป็นมนุษย์ธรรมดาแต่ผ่านการฝึกฝนจิตใจและคุณธรรมจนสามารถบรรลุพลังพิเศษได้วันหนึ่งเซียนทั้ง8ได้รับเชิญไปงานเลี้ยงบนเกาะสวรรค์ซึ่งอยู่ไกลออกไปทางทะเลตะวันออกพวกเขาเดินทางมาถึงฝั่งน้ำก็พบทะเลกว้างใหญ่สุดสายตาไม่มีเรือไม่มีสะพานคลื่นลมนั้นแรงราวกับว่าไม่ต้องการให้ใครผ่านไปเซียนองค์หนึ่งเสนอให้สร้างแพแต่จางกัวเหล่าชายชราผู้ขี่ลาหัวเราะเบาๆแล้วกล่าวว่าพวกเราต่างมีพลังของตนเองเหตุใดจึงไม่ใช้พลังเหล่านั้นข้ามทะเลดูเล่าทั้ง8คนเห็นตรงกันแล้วการเดินทางเหนือธรรมชาติก็เกิดขึ้น 1. หลี่เถียกวายชายขอทานผู้ถือไม้เท้าเหล็กและน้ำเต้าวิเศษได้วางไม้เท้าลงบนผิวน้ำไม้นั้นลอยขึ้นราวกับเรือเล็กเขานั่งลงอย่างสบายและลอยออกไปเหนือคลื่นนั้นหลี่เถียกวายมีพลังในการรักษาโรคช่วยเหลือผู้ยากไร้เป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาและการไม่ยึดติดในรูปลักษณ์ 2. จงหลี่เฉวียนนักพจน์ผู้ถือพัดวิเศษได้กางพัดวิเศษออกพัดขยายจนใหญ่และเขาขึ้นไปยืนอยู่บนพัดนั้นลอยไปเหนือผิวน้ำอย่างสวยงามมีพลังในการชุบชีวิตและแปรธาตุแสดงถึงพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิต 3. หรี่ต้งปินนักดาบปราดผู้ปราบปีศาจได้กระโดดขึ้นบนดาบแล้วบินไปข้างหน้าราวกับสายฟ้ามีพลังในการปราบผู้ผีและสิ่งลวงตาทั้งหลายเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาที่อยู่เหนือความชั่วร้ายทั้งปวง 4. เหอเซียนกู่สตรีเพียงผู้เดียวในกลุ่มเซียนทั้ง8นี้เหอเซียนกู่เป็นเซียนหญิงผู้บริสุทธิ์ก้าวขึ้นบนดอกบัวที่ลอยขึ้นจากน้ำเคลื่อนตัวไปอย่างสงบและสง่างามเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่มีพลังความบริสุทธิ์และความสงบ 5. หานเซียงจือเป็นนักดนตรีผู้เป่าขลุ่ยวิเศษได้ยกขลุ่ยขึ้นเป่าเสียงดนตรีของเขานั้นทำให้คลื่นที่ปั่นป่วนค่อยๆสงบลงเปิดทางให้แก่การเดินทาง
แสดงถึงพลังในการควบคุมธรรมชาติและสร้างความกลมกลืนเป็นสัญลักษณ์ของศิลปะที่สร้างความสมดุลให้กับโลก 6. ชาวกัวจิ้วขุนนางผู้สละอำนาจทางโลกมีพลังในการปกป้องความยุติธรรมใช้แผ่นหยกศักดิ์สิทธิ์รองเท้าพยุงตัวก้าวลงบนผิวน้ำอย่างสวยงามแสดงถึงคุณธรรมที่อยู่เหนืออำนาจทั้งปวง 7. หลานไฉเหอเซียนนักดนตรีผู้ที่มีบุคลิกประหลาดเซียนผู้นี้รักความเป็นอิสระได้วางตะกร้าดอกไม้ลงและยืนทรงตัวอยู่บนนั้นอย่างสนุกสนานสื่อถึงพลังแห่งอิสรภาพและความไม่ยึดติดแสดงให้เราเห็นการปล่อยวางจากวัตถุสุดท้าย 8. จากกัวเหล่าชายชราผู้ขี่ลากลับด้านชายชราผู้นี้นั่งขี่ลาคู่ใจลาก้าวลงบนน้ำเดินบนผิวน้ำราวกับเป็นพื้นดินการขี่ลาข้ามน้ำแสดงถึงพลังการมองโลกมุมกลับเป็นผู้ที่อย่างรู้อนาคตจากกัวเหล่าจึงเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาที่เหนือความคิดทั่วไปจากนั้นไม่นานนักคลื่นเริ่มก่อตัวสูงขึ้นลมทะเลพัดแรงเงาดำเคลื่อนไหวใต้ผิวน้ำเสียงฟ้าร้องดังสนั่นแต่8 เซียนนั้นไม่ตื่นตระหนกเมื่อพลังของแต่ละคนรวมกันทะเลที่ดุร้ายค่อยๆสงบลงคลื่นแยกตัวออกเปิดทางให้พวกเขาเดินทางต่อในที่สุดเซียนทั้ง8ก็เดินทางถึงเกาะสวรรค์อย่างปลอดภัยผู้คนจึงเล่าขานกันต่อว่า8 เซียนข้ามทะเลมีความหมายถึงการใช้ความสามารถของคนแต่ละคนอย่างเต็มที่จะทำให้สามารถผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ชาวบ้านจึงนิยมแขวนภาพเซียนทั้ง8ไว้ในบ้านและร้านค้ามีความเชื่อว่าจะนำมาซึ่งโชคลาภ